เมื่อตะวันนี้นะครับรายงานข่าวแจ้งว่าพายุถล่มหลายตำบลในพื้นที่อำเภอลี้บ้านเรือนหลังคาปลิวว่อนต้นไม้โค่นล้มโดยเมื่อเวลาประมาณ4 โมงเกิงวันที่15 มีนาคมเกิดพายุฝนถล่มอย่างรุนแรงในพื้นที่หลายตำบลอำเภอลี้จังหวัดลำพูนทำให้หลังคาบ้านเรือนชาวบ้านต่างได้รับความเสียหายรวมทั้งต้นไม้โค่นล้มซึ่งทางชมรมกู้ภัยอำเภอลี้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กับประชาชนแล้วครับ